พาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมียนมากันหน่อยนะคะนับตั้งแต่ที่มีสถานการณ์บานปลายกันมาเนี่ยก็จะเห็นว่าสื่อท้องถิ่นของเมียนมาเนี่ยมีการรายงานถึงประเด็นผู้นำเมียนมาก็คือมินออกไล่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีความกังวลทั้งเรื่องของภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเพราะว่าช่วงประมาณสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนเนี่ยที่มีโดรนไปโจมตีที่กรุงเนปิดอร์ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็คือฐานทัพของกองบัญชาการกองทัพบกรวมไปถึงฐานทัพอากาศแล้วก็เป็นบ้านพักของมินออกไล่ด้วยนะคะปรากฏว่ารัฐบาลทหารเมียนมาได้มีการยืนยันว่าครั้งนั้นมีการสกัดกั้นโดรนแล้วก็มีการยิงโดรนตกลงไปทั้งหมด7 ลำแต่ว่าถ้าเกิดไปดูในมุมมองของจิตวิทยาก็จะเห็นว่ามันกระทบต่อความรู้สึกของผู้นำของเมียนมาถึงความมั่นคงว่าโดรนเนี่ยสามารถที่จะไปเจาะน่านฟ้ากรุงเนปิดอร์ได้อย่างไรทั้งที่ในเมืองเนี่ยมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาอีกประเด็นเรื่องหนึ่งช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนเมษายนก็เกิดเหตุในการโจมตีด้วยจรวดที่เมืองพินอูวินซึ่งเป็นเมืองทหารรักษาการตั้งอยู่บริเวณฐานเนินเขาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเมืองบันเดเลปรากฏว่ารายงานข่าวในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการระบุนะคะว่าจรวดเนี่ยมันตกลงไปบนคฤหาสน์ของมินอองไล่แล้วก็ครอบครัวที่เขาพักอยู่แต่ไม่ได้มีการรายงานว่ามีคนอยู่หรือไม่อย่างไรประเด็นเรื่องนี้ก็ทำให้ทางด้านของสื่อเมียนมาเนี่ยมองว่าผู้นำทางทหารของเมียนมารวมไปถึงอีก1 คนสนิทก็คือโซวินนั้นน่าจะเกิดความหวาดกลัวทั้งเรื่องของการคุ้มครองหรือว่าการป้องกันภัยเองก็ตามก็ทำให้หายหน้าหายตาเนี่ยไปจากสื่อพอสมควรค่ะครับกรณีที่บอกว่าทางด้านพลเอกโซวินรองประธานสภาบริหารแห่งรัฐและรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นเนี่ยนะครับหายไปนะครับซึ่งก็บอกว่าหายไปเนี่ยเนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บบ้างถูกปลดบ้างเนี่ยล่าสุดนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเขาปรากฏตัวที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับคือไปเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทหารในเมืองมัลละแมงนะครับของรัฐมอนนะครับซึ่งการเดินทางไปโรงพยาบาลนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะครับดังนั้นนี่ก็เป็นการสยบข่าวนะครับที่บอกว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือว่าถูกปลดจากการเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับไปดูฝั่งของจีนบ้างนะครับธนาคารกลางจีนนั้นได้ซื้อทองคำในอัตราที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 ทำให้ปริมาณทองคำเพิ่มเป็นหลายร้อยตันนะครับในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมาขณะที่ผู้เชี่ยวชาญนั้นเตือนว่าการตุนทองอาจหมายถึงการเตรียมปกป้องเศรษฐกิจจากการถูกคว่ำบาตรของชาติตะวันตกหากว่าจีนนั้นเนี่ยครับดำเนินการในการใช้กำลังทหารบุกไต้หวันสภาทองคำโลกรายงานนะครับว่าปัจจุบันนั้นจีนถือครองทองคำเนี่ย 2,262 ตันมูลค่านั้นเนี่ยครับคุณผู้ชม 174,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไปกว่ามูลค่าเนี่ย 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนับตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมานอกจากนี้มีการคาดการณ์ด้วยว่าจีนนั้นอาจจะถือครองทองคำในปริมาณที่มากกว่าที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการและมีความพยายามลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างมีนัยสำคัญซึ่งบ่งชี้ว่าเพื่อหวังผลกระทบบรรเทาผลกระทบจากมาตรการการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของตะวันตกการคาดการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันแล้วก็จีนกับฟิลิปปินส์รวมถึงพันธมิตรอื่นๆของสหรัฐโดยเฉพาะในพื้นที่ทะเลจีนใต้ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับการตุนทองคำของจีนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าตัวอย่างที่เห็นจากรัสเซียที่ถูกอายัดทรัพย์สินมูลค่ากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในยุโรปและสหรัฐที่ส่งผลกระทบรุนแรงด้านการเงินให้แก่รัสเซียที่กำลังอยู่ระหว่างการทำสงครามในยูเครนแต่รัสเซียนั้นถือครองทองคำในจำนวนมากมหาศาลเช่นเดียวกันซึ่งมีประโยชน์ในยามที่ไม่สามารถเข้าถึงเงินสำรองได้แล้วก็ทำให้สภาพเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นไม่ย่ำแย่จนเกินไปแล้วก็เลยมองว่าจีนนั้นก็อาจจะใช้วิธีการดังกล่าวนั่นก็คือการตุนทองกันเอาไว้หากว่าคิดที่จะรวมไต้หวันโดยการใช้กำลังทหารครับยังอยู่กันที่จีนนะคะมีการรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบินฟูเจี้ยนค่ะออกเดินทางจากอู่ต่อเรือเซี่ยงไฮ้เจียนหนาในเมืองเซี่ยงไฮ้ซึ่งการเดินเรือครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการทดสอบประสิทธิภาพครั้งแรกของเรือฟูเจี้ยนซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่3ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนซึ่งก่อนหน้านี้มี2 ลำด้วยกันคือลำแรกก็คือเรือเหลียวหนิงแล้วก็เรือซานตงครั้งนี้เขามองว่าการทดสอบประสิทธิภาพนี้ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมทั้งเรื่องของการทหารไม่ว่าจะเป็นจากสหรัฐอเมริกาหรือว่าพันธมิตรเองก็ตามอีกประเด็นเรื่องหนึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องของรัฐศาสตร์เพราะว่าตอนนี้มันมีสถานการณ์ความตึงเครียดเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้แล้วก็ทะเลจีนตะวันออกจากการวิเคราะห์โดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะคะที่มีการนำเสนอต่อสภาคองเกรสเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะสอดคล้องกันว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีกองทัพเรือขนาดใหญ่ที่สุดในโลกถ้ามีการประเมินจำนวนเรือรบทุกแบบของจีนจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย435 ลำภายในปี 2573 ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปกันที่เกาหลีใต้กันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเกาหลีใต้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มออคัสนะครับซึ่งเดิมนั้นสมาชิกก่อตั้งก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษแล้วก็ออสเตรเลียนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านซินวอนซิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ก็บอกว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นมีการหารืออย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับกลุ่มประเทศสมาชิกกรอบความร่วมมือออคัสนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้ในการที่เกาหลีใต้นั้นจะเข้าร่วมกรอบความร่วมมือขั้นที่2ของออคัสแผนการดำเนินการขั้นที่2ของออคัสนั้นจะเป็นการให้ความสำคัญกับโครงการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้สงครามเช่นปัญญาประดิษฐ์นะครับอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนสำหรับใช้ใต้ทะเลและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกนะครับสหรัฐอังกฤษและออสเตรเลียรวมตัวกันเป็นกลุ่มออคัสเมื่อปี 2564 และมีเป้าหมายหลัก2ข้อโดยแผนขั้นแรกนั้นคือการมอบการสนับสนุนให้ออสเตรเลียมีเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เป็นของตัวเองนอกเหนือจากเกาหลีใต้ก็ยังมีญี่ปุ่นนะครับที่มีแผนเข้าร่วมซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรขั้นที่2ของโครงการความร่วมมือออคัสด้วยโดยนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะผู้นำของญี่ปุ่นเยือนสหรัฐอเมริกาเพื่อหารือเรื่องนี้กับรัฐบาลสหรัฐเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ดูแล้วเนี่ยครับก่อนหน้านี้สำหรับกรณีของญี่ปุ่นนั้นออสเตรเลียเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วยไม่ต้องการที่จะให้ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเข้าร่วมในความร่วมมือดังกล่าวนะครับนี่คงจะต้องรอดูปฏิกิริยาของออสเตรเลียหากว่าเกาหลีใต้นั้นอยากจะเข้าร่วมด้วยครับ